เราไม่รู้ตัวเลยอะว่าเราทำอะไรเพี้ยนไปบ้างให้ตายยังไงฉันก็ไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาดแต่ยินดีที่จะตายเป็นไบโพล่าก็ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรรักษาเป็นเวลา6 ปีแล้วนะคะสวัสดีค่ะชื่อมาริต้านะคะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของจิตวิทยานะคะแต่ว่าอยากจะมาพูดในแง่ของสิ่งที่ตัวเองได้พบเจอเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าไบโพล่ามันคืออะไรอาการต่างๆเป็นยังไงแล้วเราดูแลรักษาตัวเองกันยังไงนะคะไบโพล่าเนี่ยมันก็คือภาวะอารมณ์2ขั้วค่ะอารมณ์2ขั้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเมเนียกับ depression นะคะภาวะเมเนียคืออะไรมันจะมีความสุขที่สุดในโลกมีความมั่นใจที่มันเยอะเกินพอดีค่ะแล้วก็ถ้าเปรียบง่ายๆเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราอยู่บนท้องฟ้าเลยเป็นนางฟ้าเทวดาไม่ใช่คนธรรมดาอยู่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยเราจะทำทุกอย่างได้หมดเลยแบบเรามีพลังเยอะมากในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเรามีความมั่นใจแล้วก็ความคิดเห็นของเราเนี่ยเราจะคิดเองนะคะว่ามันจะถูกต้องซึ่งจริงๆเราไม่รู้ถ้าเป็น depression นะคะมันก็จะเป็นภาวะที่มันตรงกันข้ามกันเลยเนาะมันจะเหมือนกับการที่เราจมอยู่ใต้น้ำเลยค่ะมันจะไม่อยากทำอะไรแล้วก็อยากร้องไห้อย่างเดียวสำหรับตัวเราอะเป็นนะคะมันไม่มีความสุขมันทุกข์มันอยากจะจบชีวิตไม่อยากดำเนินชีวิตต่ออยากให้ชีวิตมันจบไปเลยแต่ต้องพูดก่อนนะว่าสำหรับตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะคะไม่ได้มีการอยากทำร้ายตัวเองใดๆเลยไม่เคยทำร้ายตัวเองนะคะแต่ว่าถามว่าถ้าอยากตายไหมอยากตายแต่ไม่ได้อยากตายด้วยการฆ่าตัวตายอยากคือเหมือนกับว่าเรายินดีถ้าเกิดว่าเราจะออกไปแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุอะไรสักอย่างแล้วทำให้เราแบบตายไปเลยอะไรเงี้ยเรายินดีที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ยังคิดได้อยู่ว่าถ้าเกิดเราฆ่าตัวตายหรืออะไรเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบยังไงกับครอบครัวของเราคนที่รักเราอย่างเช่นพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเขาจะคิดยังไงล่ะถ้าเกิดว่าเราฆ่าตัวตายไปแล้วแบบเขาจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนะว่าแบบเขาเลี้ยงดูเรามาไม่ดีหรอมีตรงนั้นแหละที่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ฉันจะไม่ฆ่าตัวตายให้ตายยังไงฉันก็ไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาดแต่ยินดีที่จะตายแต่ว่ามันก็ไม่มีความสุขในชีวิตไงคะเพราะว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจในการที่จะใช้ชีวิตทำงานเรียนหนังสือหรือว่าทำอะไรให้มันแบบเกิดผลก้าวหน้าในชีวิตของเราค่ะทำไมถึงไปหาจิตแพทย์วันหนึ่งเนี่ยได้ไปนั่งทำงานอยู่กับพี่สาวแล้วก็เหมือนเห็นแบบทดสอบอันนี้นะคะมันเป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองทำก็ได้คะแนนแบบว่าเต็มแม็กซ์เลยคือคุณเป็นโรคซึมเศร้าเราเป็นอย่างนั้นทุกข้อจริงๆก็เลยตกลงว่าโอเคไปหาจิตแพทย์ดีกว่าก็เลยไปหาจิตแพทย์ค่ะแต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะคิดว่าอย่างก็ไปพูดคุยดูมันก็ลองวันที่ไปเนี่ยจำได้เลยว่าเราก็แบบแต่งตัวสวยเนาะเราชอบแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็แต่งตัวสวยไปหาคุณหมอตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าซึมเศร้าอะไรจนมีผลกระทบกับชีวิตนะคะคุณหมอก็พูดคุยให้ทำแบบทดสอบถามอะไรหลายๆอย่างมีทำแบบทดสอบที่แบบต้องมีคิดเลขด้วยนะ แบบว่าแย่มากไม่ชอบเลขก็ทำไปจนคุณหมอก็บอกว่าเราน่าจะเป็นซึมเศร้าแหละแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ถึงขั้นว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าก็ดูจากคุณก็ยังแต่งตัวสวยแต่งหน้าอะไรแบบยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามารักษาด้วยการทานยาค่ะก็จะเป็นยาต้านเศร้าตอนนั้นก็ทานยาที่คุณหมอให้ไปได้ประมาณน่าจะประมาณ2 อาทิตย์นะคะแล้วก็ระหว่างนั้นต้องเล่าก่อนว่าเรามีความสุขมากพอหลังจากทานยาต้านเศร้าไปได้เนี่ยคือมันกลายเป็นแบบเรามีความสุขที่สุดในโลกมีความสุขมากๆคือมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแต่เรารู้สึกว่าโลกนี้มันช่างน่าอยู่เราแบบหัวเราะมีความสุขมันไม่มีเหตุผลมันมีความสุขมากจริงๆถึงเวลา2 อาทิตย์ไปหาคุณหมอใหม่คุณหมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเราก็แบบขอบคุณคุณหมอนะคะว่าคุณหมอคะแบบยามันดีมากมันโอ้โหมันเรามีความสุขมากจริงมันไม่รู้ว่าจะมีความสุขมากกว่านี้ได้ยังไงอีกแล้วคุณหมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่หมอต้องการเนี่ยมันไม่ได้ต้องการให้มีความสุขขนาดนั้นมันเยอะเกินไปมันไม่พอดีคุณหมอก็ให้ทำแบบทดสอบกันใหม่หมอบอกว่าคุณเป็นไบโพล่านะเราก็แบบฮะไบโพล่าเนี่ยนะคุณหมองั้นช่วยเอาไปเอ็กซเรย์ได้ไหมหรือว่าเอาไปเข้าอะไรเครื่องอะไรสักอย่างให้มันรู้ว่าเราเป็นจริงๆคิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่หมอว่ามันไม่มีเครื่องแบบนั้นนะคะ
อาการที่แบบเราจะรู้ว่าเราเป็นซึมเศร้าหรือ bipolar หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้สามารถเอ็กซเรย์แล้วก็ดูออกมาว่ามันมีสิ่งผิดปกติใดๆในสมองเหมือนกับเนื้องอกหรือว่าเป็นโรคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีการที่เราจะรู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเราจะต้องสังเกตตัวเองแล้วก็เรียนรู้ตัวเองนะคะว่าเรามีความสุขความทุกข์แบบไหนถ้างั้นขอเล่าต่อจากว่าพอเรารู้ละว่าเราเป็น bipolar บางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอก็อธิบายว่ามันเกิดจากสารเคมีในสมองที่ทำงานผิดเพี้ยนไปอะนะคะซึ่งมันไม่มีใครทราบหรอกว่ามันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อายุเท่าไหร่เป็นตั้งแต่เด็กไหมมันไม่มีใครมารู้ถึงขนาดนั้นเนาะเราก็ต้องสังเกตตัวเองแต่ของตัวเองที่เป็นเนี่ยเกิดจากการที่เป็นเนื้องอกในสมองเนาะแล้วเราก็ผ่าตัดมาทั้งหมด3ครั้งทำ Gamma Knife อีก1ครั้งก็คือมันทำหลายครั้งจนเหมือนกับว่าสมองอะมันถูกกระทบกระเทือนแล้วก็ทำให้สารเคมีมันผิดเพี้ยนไปโอเคถ้ามันเป็นเพราะสาเหตุนั้นเราก็ต้องรักษาปล่อยไปแบบนั้นเนี่ยอนาคตเราอ่ะมันจะไม่แน่นอนคือคนที่เป็นซึมเศร้าหรือเป็นไบโพล่าต้องรักษาเพราะว่ามันอาจจะแย่จนถึงขั้นเราไปทำร้ายตัวเองหรือว่าเราฆ่าตัวตายอันนั้นมันคือแบบแย่ที่สุดแล้วเนาะหรือว่าเราอาจจะไม่สามารถดำเนินชีวิตในทุกๆวันได้อย่างมีความสุขถ้าเรามีโอกาสที่จะทำงานหรือว่ามีสิ่งใดๆที่เราจะต้องทำอีกเยอะแต่ว่าเรามัวแต่ร้องไห้ซึมเศร้าอยู่กับบ้านไม่ออกจากบ้านไม่คบใครชีวิตเราก็จบนะเราก็พังนะถึงแม้ว่าเราไม่ตายเนาะแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้มันไม่มีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะรักษาค่ะต้องรักษาก็ทานยาคุณหมอให้ทานยาเพื่อรักษาอาการไบโพล่านะคะก็คือต้องบอกก่อนว่าไบโพล่ามันจะรักษายากกว่าซึมเศร้าเพราะว่ามันเป็นโรคอารมณ์2ขั้วนะคะถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ยคุณหมอก็จะให้ทานยาต้านเศร้าซึ่งยาต้านเศร้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้อารมณ์ของเราที่มันเศร้าเนี่ยมันดีขึ้นจากการทานยาเนาะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นไบโพล่าทานยาต้านเศร้าเข้าไปแบบผิดโดสหรือว่าผิดตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะสูงจนเกินไปมันจะกลายเป็นว่าเราอยู่ในภาวะเมเนียมันก็จะมีความสุขเกินไปซึ่งถามว่ามีความสุขเกินไปมันไม่ดีหรอมันไม่ดีค่ะ เคยสงสัยแบบนั้นเหมือนกันมีความสุขมากที่สุดในโลกมันไม่ดีตรงไหนแต่ว่าคุณหมอว่ามันไม่ดีเพราะว่ามันเป็นการทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับชีวิตได้คนเราอ่ะมันมีความมั่นใจมากมันก็อาจจะไปทำอะไรที่แบบไม่กลัวคือเราไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยตอนที่เราเป็นภาวะเมเนียนะคะเราอาจจะไปเล่นการพนันเพราะเรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้ฉันทำอะไรก็ได้ในโลกนี้มันไม่ผิดเลยเพราะว่าเราจะทำอะไรที่สุดโต่งเลยคือเราไม่รู้ตัวว่าเราจะเป็นเราไม่รู้ตัวเลยอะว่าเราทำอะไรเพี้ยนๆไปบ้างอะไรเงี้ยยกตัวอย่างของตัวเองนะคะตอนที่มีภาวะเมเนียเนี่ยคือตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าอันนั้นเป็นเมเนียแต่ว่าพอมาคิดย้อนหลังไปเนี่ยเราแบบโหแบบทำเข้าไปได้ไงวะ เราไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงนะคะยกตัวอย่างเช่นมีความมั่นใจที่ว่าความคิดฉันเนี่ยมันถูกต้องอย่างเช่นส่ง ส่งข้อความไปหาคนที่แบบที่เราติดตามเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพการงานเขาควรจะทำแบบนี้ทำแบบนี้มันไม่ถูกมันไม่ใช่ว่าเขาทำผิดนะแต่ว่าทำแบบนี้มันช้ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จทำแบบนี้สิทั้งที่เราไม่รู้จักเขานะไม่เคยคุยไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นจะส่งข้อความไปแนะนำเขาว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีกว่าทั้งที่มันไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้รู้จริงอะไรเราไม่ได้เก่งอะไร อย่างนั้นเลยอะแล้วก็แบบมันก็เหมือนเราประสาททำก็ไม่ได้ยังไงคือเธอมั่นใจมากอันนี้ก็คือตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับ depress เนี่ยคุณหมอจะให้ทานยาต้านเศร้าสำหรับคนป่วยไบโพล่าใช่ไหมคะส่วนภาวะเมเนียเนี่ยมันก็จะมียาที่แบบคอยช่วยให้ดึงอารมณ์ลงมาไม่ใช่ให้เราอารมณ์แย่นะคะเป็นเหมือนกับทำให้อารมณ์ของเราไม่สวิงขึ้นสวิงลงจนมากเกินไปคือเป็นการรักษาภาวะอารมณ์ให้มันคงที่อะค่ะเหมือนกับถ้ามันขึ้นลงเนี่ยก็ให้กราฟมันอยู่ในระดับแบบกลางๆเหมือนชาวบ้านทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องทานยาที่แบบมันควบคุมอารมณ์ไม่ให้มันสวิงที่ดียาที่ทานเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวมากเพราะว่าตอนแรกที่รักษาคือคุณหมอเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราอะมันจะใช้ยาตัวไหนแล้วมันถูกกับร่างกายเราถูกกับสมองเรายาตัวไหนจะแบบมีผลที่ดีกับร่างกายเรานะคะก็ผ่านการทานยามาหลายแบบมากต้องบอกก่อนว่าช่วงปรับยาตอนแรกที่ทานไปได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีภาวะแบบสวิงอะค่ะยารักษาจิตเวชเนี่ยมันค่อนข้างจะมีผลจริงๆกับร่างกายเราเลยล่ะมันจะมีผลต่อ
ความคิดความรู้สึกเป็นอย่างมากการที่ได้ยาไปตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีภาวะอารมณ์ที่แบบมันไม่คงที่เลยอะบางวันก็แบบร้องไห้เยอะมากบางวันก็แบบมันจะดีดมากอะมันก็จะเป็นแบบมีความสุขมากแต่พอตกกลางคืนก็อาจจะไปซึมเศร้าร้องไห้ได้เลยในช่วงเวลาแบบเร็วมากอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการปรับยาอยู่อะเนาะยามันยังไม่คงที่กับตัวเราอะไรเงี้ยพอถึงตอนที่มันแย่มากๆเนี่ยก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลค่ะเพราะว่าเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เราร้องไห้หนักมากแต่เราทานยาทุกวันนะหลังจากที่แบบตอนแรกที่เราจะต้องแบบปรับทุกอย่างมันเข้าที่อะมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะมันไม่คงที่กับยาเนาะเราก็ร้องไห้แบบเยอะมากตอนที่แย่ๆตอนนั้นเนาะร้องไห้หนักมากเลยอะ5 วันน่ะค่ะแบบร้องไห้ตลอดเวลาแล้วพอนอนก็ไม่ได้ร้องแล้วแต่ตื่นมาก็ร้องใหม่แล้วก็ร้องอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้ไปทำงานหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะก็คุยกับคุณหมอถ้าอย่างนั้นต้องไปอยู่โรงพยาบาลแล้วนะเพราะว่าก็มาปรับยาในโรงพยาบาลดีกว่าขอเวลาคุณหมอหน่อยให้รู้จักร่างกายเราว่ายาตัวไหนดีไม่ดีโอเคยังไงเพราะว่าเวลาปรับยาข้างนอกมันลำบากคือไม่มีคนสังเกตอาการเราด้วยแหละแล้วก็ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลน่ะมันก็มีคนดูแลเราตลอดก็เลยตกลงไปนอนโรงพยาบาลของต่างๆเราจะต้องไปฝากพยาบาลประตูห้องเราจะเปิดเอาไว้5 วัน5 คืนแล้วรักษาไม่หายหรอเกิดโรคติกไม่สามารถขับรถได้เลย